สะพานหิน7ช่องอายุเกือบ500ปีที่ทอดข้ามลำน้ำอยู่ในอำเภอเจียเซียนมณฑลเหอหนานบอกเลยนี่คือสร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงปีคศ1533ผ่านน้ำหลากมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่คืนวันที่12สิงหาคมมันพังลงไป3ช่องฐานต่อหม้อที่เหลือก็เริ่มทรุดตามและนี่คือหางของไต้ฝุ่นดอมฟินที่หลายคนคิดว่าจบไปแล้วตั้งแต่ตอนขึ้นฝั่งเจ้อเจียงปรากฏว่ายังไม่จบมันเดินเข้าไปในแผ่นดินแล้วไปแช่อยู่ตรงนั้นฝนตกซ้ำที่เดิมจนคันดินขาดสะพานโบราณล้มแล้วเขื่อนก็ต้องเปิดประตูระบายกันทั้งมณฑลส่วนอีกฝากหนึ่งพายุนังกาที่ไม่รู้จะไปทางไหนเมื่อคืนมีตำแหน่งใหม่ออกมาแล้วแถมยังมีของแถมตามหลังมาอีกลูกเริ่มที่สะพานก่อนนะครับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าน้ำไม่ได้ท่วมข้ามสันสะพานด้วยซ้ำแต่กระแสน้ำมันเชี่ยวมากและนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจผิดเวลาเราพูดถึงน้ำท่วมโบราณสถานเรามักนึกภาพน้ำล้นขึ้นมาท่วมมิดหลังคาแต่ตัวที่ฆ่าสะพานหินจริงๆเนี่ยมันคือน้ำที่ไหลอยู่ใต้ท้องสะพานต่างหากน้ำเชี่ยวๆที่มุดผ่านช่องโค้งมันจะเร่งความเร็วขึ้นแล้วไปตะกุยเอาดินทรายใต้ฐานต่อหม้อออกไปทีละนิดพอฐานกลวงปุ๊บต่อหม้อก็สุดช่องโค้งข้างบนที่พึ่งพากันเป็นทอดๆก็ล้มต่อกันเหมือนโดมิโนสะพานหินโบราณเขาไม่ได้ใช้เหล็กเส้นนะฮะเขาใช้หินก้อนวางเรียงกดกันเองด้วยน้ำหนักแล้วยาแนวด้วยปูนหมักโบราณพอน้ำแช่นานๆปูนยาแนวละลายก้อนหินก็เริ่มขยับทีนี้พอจะบูรณะมันต่างจากเมืองใหม่คนละเรื่องเลยครับถ้าเป็นตึกสมัยนี้พังเขาเทคอนกรีตใหม่มันก็จบแต่โบราณสถานเนี่ยหลักสากลคือต้องแตะให้น้อยที่สุดและต้องใช้ของเดิมแปลว่าทีมงานต้องลงไปงมหินที่ร่วงอยู่ในน้ำขึ้นมาให้ครบแล้วต้องเขียนเลขกำกับทุกก้อนว่าก้อนนี้เคยอยู่ตรงไหนแล้วค่อยเรียงกลับตามเดิมซึ่งกินเวลาเป็นปีไม่ใช่เป็นเดือนต่อมาที่ปมเขื่อนที่หูเป่เขาใช้อะไรตัดสินใจปล่อยน้ำแล้วก็ตอนนี้มีตัวเลขที่ตอบได้ชัดแล้วหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นหูเป่รายงานว่านับถึงบ่ายโมง3วันที่11สิงหาคมเฉพาะเมืองเซียงหยางมีอ่างเก็บน้ำที่ระดับน้ำเกินระดับจำกัดฤดูน้ำหลากไปแล้ว58แห่งและทุกแห่งยังไม่เกินระดับออกแบบและทุกแห่งเปิดประตูระบายน้ำเต็มบานหมดแล้วแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกครับว่าเขื่อน1ตัวเขาไม่ได้มีเส้นระดับน้ำเส้นเดียวมันมีหลายชั้นล่างสุดคือระดับที่เก็บน้ำได้ปกติถัดขึ้นมาหน้าฝนเขาจะขีดเส้นใหม่ให้ต่ำลงเรียกว่าระดับจำกัดฤดูน้ำหลากเพื่อจงใจเว้นที่ว่างไว้รับน้ำก้อนใหญ่ถัดขึ้นไปอีกคือระดับออกแบบแปลว่าตัวเขื่อนคำนวณไว้ว่ารับได้แค่นี้และบนสุดคือระดับตรวจสอบความปลอดภัยถ้าเลยขึ้นไปคือลุ้นแล้วว่าตัวเขื่อนจะเอาอยู่ไหมพูดง่ายๆก็คือเกินเส้นแรกยังไม่อันตรายแค่แปลว่าหมดที่ว่างแล้วรีบพร่องออกแต่ถ้าปล่อยจนแตะเส้นที่2นั่นแหละถึงจะเรียกว่าเข้าเขตเสี่ยงเพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นในหูเป่ไม่ใช่การรอให้น้ำจะล้นแล้วค่อยเปิดประตูหนีตายแต่คือการเปิดค้างไว้ตั้งแต่ยังไม่เกินเส้นอันตรายเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียสิทธิ์ในการเลือกจังหวะเพราะถ้าคุณปล่อยตอนที่ยังคุมได้ปริมาณน้ำท้ายเขื่อนคุณกำหนดเองได้ว่าจะให้หลายชั่วโมงละเท่าไหร่แต่ถ้ารอจนน้ำล้นข้ามสันเขื่อนคุณไม่ได้เลือกอะไรทั้งนั้นน้ำมันจะออกมาเท่าที่มันอยากออกและตัวคันเขื่อนดินก็จะโดนกัดจนอาจขาดทั้งตัวซึ่งอย่างหลังนี่คือหายนะคนละระดับกับน้ำล้นตลิ่งยังมีอีกอย่างที่สะท้อนวิธีคิดนี้ชัดมากกระทรวงชลประทานจีนสั่งรับมืออุทกภัยระดับ4ให้เหอเป้ยซานตงเหอหนานและหูเป่ยตั้งแต่วันที่10สิงหาคมพร้อมกับสั่งให้สำนักงานลุ่มน้ำทะเลสาบไท่หูเร่งพร่องน้ำออกก่อนพายุจะมาถึงไม่ใช่หลังพายุมาคือต้องเข้าใจว่างานบริหารน้ำมันเป็นงานที่ตัดสินใจล่วงหน้าเสมอตัดสินใจช้าไป6ชั่วโมงราคาที่จ่ายมันคนละราคากันเลยแล้วมันก็ทำให้เกิดเรื่องเล็กๆที่อยากบอกคือที่อำเภอกู่เฉิงมีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งหนึ่งตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเป่ยเหอพอดีคืนวันที่10สิงหาคมฝนยังไม่ตกลงมาจริงจังด้วยซ้ำแต่คำสั่งอพยพมาถึงแล้วตี 2เจ้าหน้าที่เข้าประจำที่ตี 4เริ่มทยอยพาคุณตาคุณยายขึ้นรถทีละชุด6โมง22นาทีคนแก่ทั้ง77คนเข้านอนในโรงพยาบาลอำเภอครบ1คน1เตียงพอสายวันเดียวกันปุ๊บฝนก็เทลงมาจริงแต่คนแก่กลุ่มนั้นนอนอยู่ในตึกแล้วทั้งมณฑลหูเป่ยนับถึงเที่ยงวันที่11อพยพคนล่วงหน้าไป 25,000 กว่าคนสั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวโรงงานเหมืองและไซต์งานอีก 4,500 กว่าแห่งเอามาถึงเรื่องที่คนถกกันเยอะนั่นคือกรุงปักกิ่งกับคำถามที่ว่าลงทุนทำเมืองฟองน้ำมาตั้งนานทำไมฝน200มิลลิเมตรยังเอาไม่อยู่ผมมองอย่างนี้นะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าเมืองฟองน้ำมันคือแนวคิดที่จีนประกาศมาตั้งแต่ปีคศ2013แล้วเลือกเมืองนำร่อง16เมืองในปีคศ2015รัฐบาลกลางอุดหนุนก้อนแรก 20,000 ล้านหยวนกว่าส่วนแผนรวมทั้งประเทศตั้งไว้ที่ระดับ 1.6 ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยตามเรทตอนนี้ก็ราว7ล้านบาทตัวเลขมหาศาลนะครับแต่หัวใจอยู่ตรงที่ว่ามันถูกออกแบบมาให้รับอะไรตัวเมืองฟองน้ำเนี่ยมันเก่งเรื่องน้ำก้อนแรกคือฝนที่ตกลงมา 30-40 มิลลิเมตรแรก
พวกสวนซับน้ำผิวถนนที่น้ำซึมได้หลังคาเขียวบ่อหน่วงน้ำมันช่วยรับได้จริงทำให้น้ำไม่ท่วมขังถนนแบบเดิมมาตรฐานเดิมของหลายเมืองออกแบบไว้แค่ระดับฝนรอบ 1-5 ปีต่อมาถึงค่อยยกขึ้นเป็นระดับ30 ปีในบางจุดแต่ฝน200มิลลิเมตรในวันเดียวมันคือฝนที่เกินตำราไปไกลพอเกินขีดนั้นแล้วฟองน้ำมันอิ่มดินอิ่มบ่อหน่วงเต็มทุกอย่างก็กลับไปพึ่งท่อระบายน้ำแบบเดิม 100% คือลองนึกภาพฟองน้ำล้างจานนะฮะตอนแห้งมันซับน้ำได้ดีมากแต่พอมันชุ่มแล้วเทน้ำลงไปอีกมันก็ไหลผ่านหน้าตาเฉยนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองเจิ้งโจวเมื่อปีคศ. 2021 ก็เป็นเมืองนำร่องที่วางแผนลงทุนไว้หลายพันล้านดอลลาร์เหมือนกันแต่พอเจอฝนสุดขั้วก็จบเหมือนกันมีคนเสียชีวิตเกือบ400คนหลังจากนั้นมีงานวิจัยหลายชิ้นสรุปตรงกันว่าปัญหาไม่ใช่แนวคิดผิดแต่คือเมืองส่วนใหญ่ลงเงินไปกับส่วนที่รับฝนปกติแต่ลงน้อยเกินไปกับระบบรองรับฝนที่เกินมาตรฐานซึ่งเป็นตัวที่ฆ่าคนจริงๆแล้วปักกิ่งยังมีเงื่อนไขพิเศษอีกอย่างจุดที่ฝนตกหนักสุดในรอบนี้คือเขตชานเมืองที่ติดภูเขาซึ่งงานของเมืองฟองน้ำมันคืองานของพื้นราบในเมืองไม่ได้ออกแบบมาสู้น้ำป่าที่ไหลลงมาจากหุบเขาเพราะฉะนั้นถึงระบบในเมืองจะทำงานดีแค่ไหนน้ำที่ถล่มลงมาจากข้างบนก็ยังเป็นคนละโจทย์อยู่ดีรวมความแล้วเมืองฟองน้ำไม่ได้ล้มเหลวแต่มันถูกคาดหวังเกินหน้าที่ที่มันถูกสร้างมาต่อมาที่คำถามที่คนสงสัยกันมากในเชิงพายุดอนฟินไปกลืนคูจิระได้ยังไงเนี่ยแล้วทำไมซากของมันถึงแช่อยู่ในแผ่นดินจีนได้นานขนาดนี้คือต้องบอกครับว่ากลไกมันชื่อว่าปรากฏการณ์ฟูจิวาระเวลาพายุ2ลูกเข้ามาใกล้กันในระยะหนึ่งมันจะเริ่มหมุนรอบจุดกึ่งกลางร่วมกันเหมือนนักเต้น2คนจับมือกันหมุนแต่ถ้าขนาดต่างกันมากตัวใหญ่จะไม่หมุนตามมันจะลากตัวเล็กเข้ามาในวงของตัวเองแล้วดูดทั้งความชื้นและมวลอากาศของตัวเล็กเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงซะเองตัวเล็กก็เลยหายไปจากแผนที่ส่วนที่มันแช่ยาวมี3อย่างบวกกันอย่างแรกคือมันเข้าฝั่งพร้อมความชื้นมหาศาลเพราะดอลฟินเดินทางข้ามมหาสมุทรมาไกลมากอย่างที่2คือมีความกดอากาศสูงมาขวางทางอยู่ข้างหน้าพายุก็เลยเดินต่อไม่ได้ต้องยืนย่ำอยู่กับที่อย่างที่3คือมีเทือกเขาช่วยยกอากาศชื้นให้ลอยขึ้นแล้วกลั่นเป็นฝนซ้ำที่เดิม3อย่างนี้บวกกันเมื่อไหร่ฝนจะไม่ตกกระจายแต่จะตกลงจุดเดียวจนพังซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดกับเซียงหยางและเจียเซียนส่วนเจ้านังกาล่าสุดทางสื่อญี่ปุ่นรายงานอ้างกรมอุตุญี่ปุ่นว่าตี 3ของวันที่14สิงหาคมตามเวลาญี่ปุ่นนังกาอยู่แถวเกาะมินามิโทริชิมะความกดอากาศตรงกลาง990ลมใกล้ศูนย์กลาง20เมตรต่อวินาทีลมประโชก30เมตรต่อวินาทีเคลื่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือชั่วโมงละราว30กิโลเมตรและคำสำคัญคือสภาพอากาศตลอดเส้นทางข้างหน้าไม่เอื้อให้มันโตขึ้นซึ่งเขาคาดว่าจะอยู่ที่ระดับอ่อนแบบนี้ไปตลอดอายุถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าไม่โตก็เพราะ2ตัวการที่คุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อลมเฉือนกับอากาศแห้งลมเฉือนคือลมข้างบนกับลมข้างล่างพัดไม่ตรงทางกันผลคือปล่องพายุที่ควรจะตั้งตรงเหมือนเสาไฟมันถูกดันจนเอียงแล้วหักกลางศูนย์กลางระดับล่างกับกลุ่มเมฆฝนระดับบนแยกกันคนละที่พอแยกกันปุ๊บพลังงานที่ควรจะป้อนขึ้นไปหมุนวนก็ส่งไม่ถึงเมฆฝนที่สลายก่อนจะก่อตัวได้เต็มที่นี่คือเหตุผลที่ความกดอากาศมันค้างอยู่แถว990ต้นๆไม่ยอมลึกลงไปกว่านี้เว็บติดตามพายุระดับสากลถึงกับใช้คำว่าโครงสร้างของมันกำลังแยกตัวและจะสลายภายในราว2วันแต่ที่ยังต้องระวังคือคลื่นครับทางฝั่งของตัวกรมอุตุญี่ปุ่นเองเตือนว่าถึงพายุจะอ่อนแต่คลื่นสูงและคลื่นยกตัวฉับพลันจะซัดเข้าชายฝั่งแปซิฟิกของญี่ปุ่นซึ่งช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวคนลงเล่นน้ำทะเลกันเยอะอันนี้อันตรายจริงแนวโน้มเส้นทางล่าสุดคือวิ่งขึ้นเหนือแล้วค่อยๆโค้งไปทางเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งเข้าน่านน้ำทางตะวันออกของญี่ปุ่นยังไม่มีสัญญาณว่าจะขึ้นแผ่นดินแล้วก็มีของแถมที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่าวันที่13สิงหากรมอุตุญี่ปุ่นตรวจพบหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวเป็น depression ขึ้นมาใหม่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของนังกาและศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมก็ออกประกาศเฝ้าจับตาแล้วเช่นกันถ้ามันโตขึ้นได้นี่คือลูกที่18ของปีนี้ซึ่งเท่ากับว่าในเดือนสิงหาเดือนเดียวแปซิฟิกตะวันตกปั่นพายุออกมาแล้ว 5-6 ลูกติดกันส่วน2ลูกที่15คือแชนฮอมอ่อนกำลังเป็น depression ไปตั้งแต่วันที่12ส่วนลูกที่16มีชื่อเพโหลกำลังวิ่งออกห่างไต้หวันไปเรื่อยๆไม่กระทบใครข้ามมาที่บ้านเราหลายคนถามว่าพายุเรียงกันแบบนี้กรมชลประทานต้องรื้อเกณฑ์เก็บน้ำใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมว่าต้องแยกให้ออกก่อนนะฮะเพราะว่าโจทย์ของไทยกับจีนคนละแบบกันแล้วที่กรมชลประทานล่าสุดที่เผยแพร่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และกลางทั้งประเทศ496แห่งมีน้ำรวมราว 44,000 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 57%น้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ 6,000 กว่าล้านและยังรับน้ำได้อีก 32,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรแปลว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานะเขื่อนจะล้นแบบหูเป่เลยตรงกันข้ามมีอ่างใหญ่13แห่งที่น้ำใช้การเหลือน้อยจนต้องเฝ้าระวังอีกด้าน
แต่ที่ต้องจับตาจริงๆคืออ่างเล็กอ่างกลางซึ่งเป็นคนละเรื่องกับอ่างใหญ่โดยสิ้นเชิงอ่างเล็กมันตื้นรับน้ำได้ไม่มากฝนตกหนักคืนเดียวก็เต็มแล้วเกณฑ์ที่หน่วยงานน้ำเขาใช้กันคือถ้าอ่างขนาดกลางและเล็กแห่งไหนมีน้ำเกิน 80% ของวานจุให้ขึ้นบัญชีเฝ้าระวังทันทีแล้วเร่งท่องน้ำล่วงหน้าก่อนฝนก้อนใหม่จะมาหลักคิดเหมือนที่จีนใช้เป๊ะคือชิงปล่อยตอนที่ยังเลือกจังหวะได้เองส่วนสภาพอากาศประกาศกรมอุตุล่าสุดยังบอกว่าช่วงวันที่ 13-18 สิงหาภาคเหนืออีสานกลางและตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งเรือเล็กแถบอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งถึงวันที่ 17ถ้าให้ประเมินนะครับความเสี่ยงหลักของไทยรอบนี้ไม่ใช่เขื่อนแตกแต่คือน้ำท่วมฉับพลันกับน้ำป่าในพื้นที่ลาดเชิงเขาภาคเหนือกับอีสานตอนบนเพราะดินอุ้มน้ำมาหลายรอบแล้วฝนก้อนใหม่ลงไปเท่าไหร่ก็ไหลลงลำห้วยเกือบหมดปิดท้ายที่โคลัมเบียครับยอดล่าสุดขยับอีกสื่อสเปนและสื่อโคลัมเบียรายงานตรงกันว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากรัฐบาลขยับขึ้นไปแตะ287คนบาดเจ็บยังอยู่ระดับ 3,800 กว่าส่วนตัวเลขผู้สูญหายเนี่ยยังไม่นิ่งครับและปากประธานาธิบดีเองเคยพูดถึงเกือบ500คนซึ่งความต่างขนาดนี้บอกอย่างเดียวว่าระบบรวบรวมข้อมูลยังตามความเสียหายไม่ทันเฉพาะเมืองกาลีเมืองเดียวมีคนหายอยู่188คนสถาบันนิติเวชแจ้งว่ารับร่างผู้เสียชีวิตมาแล้ว200กว่าร่างระบุตัวตนได้แล้ว121รายในจำนวนนั้นเป็นเด็ก5คนส่วนงานที่เดินหน้าคู่กับการค้นหาคือเรื่องที่อยู่อาศัยรัฐบาลเริ่มจ่ายเงินอุดหนุนค่าเช่าบ้านให้ครอบครัวที่บ้านพังแล้วเริ่มที่เมืองมานิซาเลสราว 1,150 ครอบครัวและสนามบิน6แห่งยังปิดบริการเที่ยวบินพาณิชย์อยู่ส่วน after shock ก็ยังมีต่อเนื่องหน่วยธรณีวิทยาโคลัมเบียบอกว่าเป็นเรื่องปกติของแผ่นดินไหวขนาดนี้แต่สำหรับคนที่บ้านร้าวอยู่แล้วทุกครั้งที่พื้นสั่นมันคือการต้องวิ่งออกจากบ้านอีกรอบ